เคหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับผมหากมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนก็สามารถส่งข้อสงสัยมาทางคอมเมนต์ทางด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเนเธชกรต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้คุณผู้ชมโชคดีและมีความสุขขอบคุณมากครับสวัสดีครับ